นะครับอันนี้งานซ่อมนะครับวันนี้วันที่2 กุมภาพันธ์ 58นะครับงานของคุณสายสิทธิ์จังหวัดลพบุรีครับอันนี้ก็คือส่งกลับมาซ่อมครับ F450 นะแจ้งเรียบร้อยนะครับส่งกลับมาแล้วก็ตอนนี้ทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะทดสอบบินให้ดูนะครับตอนนี้เราเสียบแบตแล้วก็รอให้ GPS ล็อกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีเขียวแล้วนะครับเหมือนเดิมเราจะขึ้นบินในโหมด ATPI ครับตามที่โรงงานแนะนำครับการล็อก GPS แล้วนะครับแล้วตำแหน่งอยู่กลางอากาศนะครับเดี๋ยวเราจะลองยกหน้ายกหลังให้ดูนะครับยกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับสมบูรณ์นะครับ